ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนวันที่12กุมภาพันธ์ปี2569นะฮะวันนี้พลิกดอมก็จะมาอัปเดตข่าวสารอาหารแห้งเกี่ยวกับคินฟอร์3เช่นเคยนะฮะล่าสุดนะฮะทางทิปไว้ก็ได้มีการอัปเดตรถแมปของเกม Killing Floor 3ในปีนี้นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยนะฮะก็มาเริ่มกันที่อัปเดตที่กำลังจะมาในอีกไม่นานกับอัปเดตซีซั่น3ไฮไลท์ของอัปเดตนี้นะฮะก็จะมีตัวละครใหม่นะฮะที่ทางทิปไว้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะเป็นตัวละครไหนแต่มีวงเล็บไว้ว่าเป็นสิ่งที่คุ้นเคยนะฮะแสดงว่าเป็นตัวละครดั้งเดิมจาก Killing Floor ภาคก่อนแน่นอนถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับก็จะเป็นตัวละครตามรูปนี้เลยก็อันนี้เป็นอีสเตอร์เอ็กนะครับที่คุณสามารถไปหาเจอได้จากการเล่นด่านปิสั้นซึ่งในบางห้องมันจะมีรูปโปสเตอร์เอกสารลับตัวละครแปะอยู่ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยกันในภาคก่อนเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าตัวละครตามโปสเตอร์นี้น่าจะยังมีชีวิตอยู่จนถึงภาคนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอนาลาลิฟจาก Killing Floor 2แอชแฮร์ริงจาก Killing Floor 1หลวงพ่ออัลเบิร์ตจาก Killing Floor 2โดโนแวนเนียลจาก Killing Floor 2 Private Schneider จาก Killing Floor 1และก็โปสเตอร์ที่พื้นนะครับจะมีของ Mrs. Foster นะฮะจาก Killing Floor 2อีกเช่นกันซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะครับจากอัปเดตที่ก็จะมาในซีซั่น3เพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครจากภาค2ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตามที่รถแมพเขาบอกนะครับว่าเสียงคุ้นเคยดั้งเดิมนะฮะเพราะว่าภาคหนึ่งเสียงไว้ลายคำพูดตัวละครมันเหมือนกันหลายตัวยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นตัวละครไหนนะแล้วก็มีกี่ตัวละครที่จะคัมแบ็กและก็มีศัตรูตัวใหม่ The Scavenger นะครับแล้วก็บอสตัวใหม่ Alpha Scavenger นะฮะทั้งบอสทั้งลูกน้องอย่างละตัวหน้าตาของศัตรูตัวใหม่นะครับก็จะตามรูปนี้เลยและมันเป็นศัตรูประเภทไมเออร์ด้วยจากที่เดฟที่ไว้เขาคอนเฟิร์มมานะฮะก็คือชื่อว่าศัตรูประเภทไมเออร์นะครับศัตรูตัวนี้แพ้น้ำแข็งแน่นอนนะครับก็เต็มตัวทำบิลด์น้ำแข็งไว้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีแมปใหม่กับแมปที่มีชื่อว่า Arctic Research Station ก็สภาพแวดล้อมของแมปก็จะคล้ายๆด่าน Outpost ในเกม Killing Floor 2เลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นธีมมืดสลัวสภาพแวดล้อมโดยรอบข้างนอกนะครับก็จะมีหิมะปกคลุมนะแล้วก็มีแสงเหนือพร้อมกับดักเลเซอร์ในด่านด้วยตามที่เดฟทิปไว้เขาได้เปิดเผยดีเทลมาแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เมนหลักของซีซั่น3เลยนะครับก็คือสามารถปรับความยาวของเวฟนะครับเป็นลองเกม10เวฟได้แล้วนะฮะจริงๆมันควรจะมีตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะ10เวฟเนี่ยรวมถึงมีอาวุธใหม่เพิ่มเติมอีก2ชิ้นด้วยนะครับก็จะมีเทคโกะคากิอันนี้ผมไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะเป็นของสายอาชีพนินจานะครับก็เป็นกรงเล็บบูบูลีนนะฮะแล้วก็ปืนเทคกันนะครับอันนี้ผมจะเดาเป็นของสายอาชีพไฟบัคนะครับเป็นปืนลูกซองปั๊มแอคชั่นทรงวินเชสเตอร์1897นะซึ่งในเกม Killing Floor ภาคแรกเนี่ยก็มีปืนเทคกันเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นของสายอาชีพไฟบัคนะเพราะฉะนั้นผมเลยเดาว่าภาคนี้ก็จะเป็นของไฟบัคเหมือนกันนะครับสำหรับอาวุธเทคกันแล้วก็อัปเดตนี้นะครับเราสามารถถือปืนพกไซส์อาร์มได้2ชิ้นแล้วนะครับแต่วงเล็บว่าอยู่ในช่วงเฟสหนึ่งถ้าตามเนื้อหาอัปเดตที่เดฟเขาได้ระบุมานะครับในช่วงดูวิลลิ่งเฟสแรกเนี่ยจะใช้อะคิมโบได้เฉพาะปืน P330 นะก็คือปืนพกของคอมมานโดกับปืนคิดนะครับปืนพกของเอนจิเนียร์ที่มันจะสามารถอะคิมโบได้ก็คือปืนพกคอมมานโดเล่นคู่ได้กับปืนไอ้คิดของเอนจิเนียร์เล่นแบบคู่ได้นะครับส่วนปืนพกที่เหลือจะยังอะคิมโบไม่ได้นะฮะคือเล่นแบบคู่ไม่ได้อะแต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าความหมายของการถือปืนพกได้2กระบอกเนี่ยมันได้แค่เฉพาะปืนที่มันอะคิมโบได้อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าได้แบบทั้ง2กระบอกไปเลยนะครับอย่างเช่นผมอยากจะใช้ปืนพกคอมมานโดเป็นกระบอกหนึ่งส่วนอีกกระบอกหนึ่งผมอยากจะใช้ปืนพกชาร์ปชูเตอร์อะไรแบบนี้มันจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันได้เฉพาะอะคิมโบหรือว่าได้ทุกอาวุธไซส์อาร์มเลยแต่ถือได้อย่างละกระบอกสูงสุด2กระบอกแบบนี้หรือเปล่านะอย่างที่บอกนะครับยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงและสุดท้ายนะครับก็จะมีหมวดวิกฤตใหม่รวมถึงมิวเทชันระหว่างเวฟใหม่นะแล้วก็เควสในเรื่องกับของรางวัลประจำซีซั่นนะครับก็นี่คือโดยรวมของซีซั่น3ก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งอัปเดตซีซั่น3ก็จะมาในอีกไม่นานแล้วแล้วก็ทางเดฟทีไวเขาได้บอกไทม์ไลน์การอัปเดตซีซั่น3ไปด้วยนะครับว่าจะอัปเดตในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้นะฮะอีกไม่นานนะครับอีก1เดือนข้างหน้าแล้วยังไงเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะมีดีเทลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตซีซั่น3นะต่อมาซีซั่น4นะครับก็จะเป็นในช่วงซัมเมอร์แน่นอนไฮไลท์ของอัปเดตซีซั่น4นะครับก็ไม่พ้นสายอาชีพกันซิงเกอร์เป็นสายอาชีพใหม่นะที่จะมาพร้อมกับอาวุธใหม่สกิลใหม่แล้วก็แกดเจ็ตใหม่ประจำสายอาชีพนี้ด้วย
สำหรับอาวุธของสายอาชีพกันสลิงเกอร์นะครับผมได้ทำคลิปอธิบายไว้เมื่อปีที่แล้วแต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็จะตามในรูปนี้เลยซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่มันไม่มีทรงปืนแบบเป็นปืนทรงลูกโม่นะของสายอาชีพกันสลิงเลยแต่ในใจผมก็แอบหวังว่าไอ้ปืนพกไซอาร์มประจำตัวของสายกันสลิงเกอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบลูกโม่นะมือของภาค2อ่ะที่ปืนเริ่มต้นของกันสลิงมันจะเป็น1858 Revolver เป็นลูกโม่แบบสับนกได้นะจะเท่มากเลยก็หวังว่านะฮะเราดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูเวลลิ่งเฟส2นะครับอัปเกรดการใช้ปืนพกอะคิโบนะก็น่าจะเป็นสำหรับการซิงเกอร์แหละเป็นอาวุธหลักมีแผนที่ใหม่นะครับแต่ว่าไม่เปิดเผยชื่อนะเป็นความลับนะก็ทรงแมปก็ตามภาพนี่แหละนะแล้วก็มีความยาวเวฟนะครับความยาวเวฟจะสามารถปรับเป็นโหมด Endless ได้แล้วนะครับน่าตื่นเต้นมากนะสาวกคนที่อยากจะชาเลนจ์ตัวเองว่าจะอยู่รอดในนานสูงสุดกี่เวฟคงจะถูกใจสิ่งนี้อยู่แน่นอนนะครับแล้วผมก็ชอบเหมือนกันนะครับโหมด Endless ตั้งแต่ภาค2แล้วนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หลักนะครับของอัปเดตซีซั่น4นะแล้วก็มีโหมดวิกฤตใหม่ด้วยนะครับรวมถึงมิวเทชันระหว่างเวฟใหม่นะแล้วก็เควสเนื้อเรื่องของรางวัลประจำซีซั่นเหมือนเดิมนะแล้วก็มีบอสตัวใหม่ด้วยนะแต่ว่าเป็นความลับก็ผมขอภาวนาให้เป็นบอสเพทิอาร์กจะดีมากเลยนะคลาสสิกบอสประจำเคฟควรจะกลับมานะหวังว่าแล้วก็มีระดับความยากใหม่ด้วยนะครับอันนี้ถ้าให้เดานะครับก็จะเป็นระดับซูไซดอลนะครับที่เขาอาจจะเอากลับมาหรือว่าอาจจะเป็นระดับความยากที่ยากกว่า Hell on Earth ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูสุดท้ายก็มีการปรับบาลานซ์ถึง Quality of Life นะก็นี่คือทั้งหมดของเนื้อหาอัปเดตซีซั่น4นะครับไทม์ไลน์การอัปเดตก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะต่อมาในช่วงฮาโลวีนนะครับก็จะเป็นอัปเดตซีซันนอลอีเวนต์นะครับฮาโลวีนเฮอร์เรอร์นะฮะเป็นอีเวนต์ซิกเนเจอร์คิงฟอร์ก็ได้กลับมาในภาคนี้ด้วยนะก็จะมีการเปลี่ยนสกินตัวเซตให้เข้ากับทีมฮาโลวีนรวมถึงมีแผนที่ใหม่แล้วก็อาวุธใหม่ด้วยนะครับแต่ว่ายังเป็นความลับยังไม่เปิดเผยนะแล้วก็มีโหมดวิกฤตใหม่รวมถึงมิวเทชันระหว่างเวฟใหม่นะแล้วก็ปรับบาลานซ์แล้วก็ Quality of Life นะครับก็เหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือในส่วนของอัปเดต Halloween Horror นะครับน่าจะมาตอนช่วงเดือนตุลาคมนะช่วงฮาโลวีนพอดีและสุดท้ายนะฮะก็ Winter Update นะอันนี้ก็จะมีแผนที่ใหม่แล้วก็อาวุธใหม่เหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังไม่เปิดเผยแล้วก็มีโหมด Weekly ใหม่รวมถึง Mutation ระหว่างเวฟใหม่เหมือนเดิมนะเพิ่มเติมก็มีบาลานซ์กับ Quality of Life เสริมเข้ามาด้วยนะแต่ไฮไลท์หลักของ Winter Update อยู่ตรงนี้ฮะทุกคนทางเดฟที่ไว้นะครับเขาจะปล่อยเครื่องมือสำหรับการสร้างมอดได้แล้วโดยตัวเครื่องมือนะครับจะมีชื่อว่า Seditor Alpha นะซึ่งทางเดฟที่ไว้เขาได้บอกเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าไอตัวเครื่องมือ Seditor Alpha เนี่ยจะคล้ายๆกับเครื่องมือ Mod SDK นะคล้ายๆกับของภาค2เลยนะครับที่สามารถสร้างแมปสร้างอาวุธปรับ Object ปรับmodifier นะครับได้ตามใจชอบเลยนะฮะรวมถึงมีเซิร์ฟเวอร์ไฟล์นะครับสำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นเองได้แล้วและก็มาพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ด้วยนะแต่จริงๆมันควรจะมีตั้งแต่ตอนเกมเปิดแล้วนะแต่ก็ดีมากเลยนะฮะส่วนในเรื่องของการดาวน์โหลดมอดนะว่าถ้าแบบมีคนทำมอดมาแล้วเราจะดาวน์โหลดมอดยังไงอันนี้ผมยังไม่มีรายละเอียดในส่วนนี้แต่ว่าผมได้ไปอ่านคอมเมนต์จากเดฟที่ไว้มาผมบอกได้เลยว่ามันจะไม่ใช่ Steam Workshop แน่ๆนะฮะนี่ผมอิงข้อมูลจากเดฟที่เขาตอบคอมเมนต์จากผู้เล่นเขาบอกว่าเครื่องมือสำหรับการสร้างมอดและการเปิดเซิร์ฟเวอร์จะได้เฉพาะสำหรับคนที่เล่นผ่าน PC เท่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญคือทางที่ไว้เขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอยากจะทำให้ผู้เล่นในแพลตฟอร์มอื่นสามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์คัสตอมแล้วก็เล่นเซิร์ฟมอดได้ด้วยนะซึ่งอันนี้น่าสนใจมากแต่ก็เป็นสิ่งที่การันตีได้อย่างหนึ่งนะครับว่าช่องทางการดาวน์โหลดมอดนะครับจะไม่ใช่ช่องทาง Steam Workshop แน่นอนนะเพราะว่าเขาให้ผู้เล่นแพลตฟอร์มคอนโซลเล่นได้ด้วยนี่คือเนื้อหาอัปเดตในส่วนของ Winter Update นะที่จะมาปลายปีนี้นะครับแล้วก็จะมีอัปเดตยิบย่อยนะฮะ Mid Season Update นะก็จะมีการเพิ่ม Text Chat แล้วก็บาลานซ์รวมถึง Quality of Life เพิ่มเติมด้วยนะMid Season Update นะครับคือจะอัปเดตระหว่างช่วงซีซั่น3กับซีซั่น4นะครับหลังจากที่มีการอัปเดตตัวซีซั่น3ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะอัปเดต Text Chat ในช่วงเดือนเมษายนนะก็นี่คือเนื้อหาแล้วก็การวิเคราะห์ของผมในรถแมพKilling Floor 3ของปี2026ก็จะตามนี้นะความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมพูดตรงว่าตอนนี้ผมมีอยู่2ความรู้สึกความรู้สึกแรกคือผมตื่นเต้นมากนะที่หลายๆอย่างในรถแมพเนี่ยมันทำให้เกมมันสเต็ปอัพขึ้นมาแล้วก็ดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับคือทำไมไม่ทำแต่แรกวะ พูดแล้วก็พูดอีกนะครับว่ามันควรจะมีตั้งแต่ตอนช่วงเกมเปิด Day 1แล้วนะครับอย่าง Text Chat เนี่ย10 เวฟเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์เงี้ยมันควรจะมีแต่ตอนเกมเปิดแล้วด้วยซ้ำคือถ้าอะไรพวกเนี้ยมันมีแต่ตอนช่วงเกมเปิดนะผมบอกเลยว่าจะเป็น first impression ที่มันดีมากเลยอย่างว่าฮะเกมสมัยนี้ first impression สำคัญมากนะถ้า first impression แย่ก็มันก็ไม่มีใครอยากเล่นเกมนี้แล้วก็ถูกมองว่าเป็นเกมที่แบบเกมแย่เกมคว่ำเกมตายอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็เดฟเขายังใส่ใจนะและผมก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นเกมนี้มันสเต็ปอัพกว่าแต่ก่อนนะฮะสำหรับใครที่กำลังจับจ้องเกมนี้อยู่นะหรือว่าเคยรีฟันเกมนี้ไปแล้วแต่อยากกลับมาเล่นนะครับผมจะแนะนำให้คุณซื้อกลับมาเล่นตอนช่วง Winter Update นะหรือช่วงปลายปีนี้เพราะว่าตัวเกมน่าจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วนะครับถ้าที่ไว้เขาโพมิสมาตามรถแมพนะหรือถ้ารีบใจร้อนนะครับผมก็แนะนำซื้อมาเล่นตอนช่วงฮาโลวีนก็ได้นะเพราะว่าคุ้มแน่นอนนะครับในช่วงลดราคาอีกนะช่วงฮาโลวีนเซลวินเทอร์เซลแม่ผมรู้สึกอิจฉาคนที่ซื้อเกมทีหลังเว้ยคือซื้อราคาเต็มจะเจอบั๊กเยอะเกมไม่เสร็จสมบูรณ์นะแต่ซื้อทีหลังได้อยู่ในช่วงลดราคาแล้วก็บั๊กเบิร์กหายหมดแล้วนะครับแก้หมดแล้วอะไรอย่างนี้ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรถแมพนี้นะครับอยากจะแชร์ความเห็นส่วนตัวนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ